ก็ผมอะไรก็ได้ทีวีนะวันนี้ผมจะมาเล่นเกมเทอร์เรียครับในพาร์ทที่7นะครับหรือ8ก็ไม่รู้นี่ผมจะมาเล่นแขกรับเชิญพิเศษนะครับพิเศษมากใส่ไข่ด้วยกับแม่นะครับเล่นกับแม่เล่นกัน2 คนแม่จะถือที่ขุดทำไมแม่จะถือที่ขุดทำไมเนี่ยขุดลงมาถือที่ขุดบ้าไปแล้วนี่ผมจะมา PVP กันเยอะเรียบร้อยวันนี้เราจะมาตีบอสด้วยนะครับรอตอนกลางคืนก่อนใช่ไหมยิงโดนตัวเองเจ็บไหมยิงลงพื้นโดนตัวเองเจ็บยิงโดนตัวเองเจ็บเองผมก็ได้ใส่น้ำยา Infinity นะครับเนี่ย Infinity เนี่ยแล้วก็โคตรยามา3 ชุดเลยโอเคแม่เต็มตัวแล้วเดี๋ยวก็มาแล้วฝั่งมันเดี๋ยวก็มาแล้วไม่จะถือที่ขุดดีไม่จะขุดทำไร่ทำสวนปลูกนาเหรอแม่ถือที่ขุดซะเมื่อจะตั้งคืนสักทีรอแป๊บเดี๋ยวก็ตั้งคืนแล้วเดี๋ยวยังไม่ตั้งคืนอีกเหรอแม่มาแล้วสายตีครับสายตีก็จะมาเชิญว่าหัวกะโหลกเล็ก2 ตัวกับบอสหนอน2 ตัวใช้ไปไม่กี่นัดหรอกเก็บไว้มาพร้อมนะแม่ตัวต่อไปมาแล้วช่วยตีน้อยตีอย่างเดียวครับไม่คิดชีวิตตีอย่างเดียวเสร็จสิ้นแล้วก็ต่อไปก็บอสหัวกะโหลกนะครับแม่เริ่มอยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ไหนโอ้ยไซส์อาร์โอเวอร์มีโปสเตอร์เลยทีเดียวจะเชิญ2 ตัวได้พร้อมกันโอ้โหดับเบิ้ลแม่จะเชิญ2 ตัวได้พร้อมกันได้ด้วยสุดยอดอยู่ข้างบน
เรียบร้อย หมดแล้ว ไม่หมดหรอกแต่ว่าเก็บไว้อะไรมันตีเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ่ายแค่5 นาทีพอ โอเค บ๊ายบาย